ก็เวลาปอกก็เป็นเกียร์นะเขาจะถ่ายตอนมีเกียร์
ฟ้าใหญ่ด้านบนแล้วนี่ตลอดเลยขอบคุณครับใช่สู้หรือเปล่าไปแล้ว